ามเจ้าหน้าที่เลยจ้ะมันคือปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรนะหนูปลาฉลาดปลาพวงอ๋อเยอะเลยต้องไม่โฟกัสเลยนี่คือโซนข้างล่าง